กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับสัปดาห์นี้มี3คำถามในเว็บนะครับที่ผู้เข้าชมได้สอบถามมาแล้วก็ได้รับคะแนนเสียงมากที่สุดคำถามแรกเป็นเรื่องของการปกป้องสถาบันนะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนแล้วก็คนที่ สอบถามเข้ามาก็คงมีความห่วงใยว่าขณะนี้เนี่ยยังมีพฤติกรรมของคนบางกลุ่มนะครับซึ่งโจมตีหรือว่าล่วงละเมิดสถาบันพระมหากษัตริย์ผมอยากจะเรียนยืนยันนะครับว่าในเรื่องนี้เนี่ยทางรัฐบาลก็ดำเนินการในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดแต่ขณะเดียวกันก็ระมัดระวังครับเพราะว่าการบังคับใช้กฎหมายแล้วมีผลทำให้กลุ่มผู้ที่ต้องการที่จะโจมตีนั้นเอาไปขยายผลโดยอาศัยความไม่คุ้นเคยหรือความไม่เข้าใจกับระบบกฎหมายและประเพณีวัฒนธรรมของประเทศไทยเนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งซึ่งรัฐบาลต้องระมัดระวังเพราะฉะนั้นผมอยากจะให้พี่น้องประชาชนมีความเข้าใจด้วยนะครับว่ารัฐบาลนี้เดินหน้าในการปกป้องสถาบันอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ต้องใช้มาตรการทั้งมาตรการทางกฎหมายและมาตรการอื่นๆควบคู่กันไปให้อยู่บนความพอดีครับไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะถูกนำไปบิดเบือนขยายผลไปในทางอื่นได้สำหรับคำถามที่2นะครับ ยอมรับเลยครับว่าเป็นคำถามซึ่งผมก็ตอบยากมากคือคำถามที่ถามมาว่าทำไมสสสวถึงได้ขาดประชุมนะครับไม่ครบองค์ประชุมผมเรียนเบื้องต้นอย่างนี้ก่อนนะครับว่าในการประชุมสภาแต่ละครั้งเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะประชุมกันวันพุธวันพฤหัสท่านประธานก็อาจจะนัดเพิ่มจันทร์อังคารศุกร์อยู่บ้างพุธพฤหัสเนี่ยครับปกติแล้วเนี่ยสมาชิกก็จะอยู่ในสภานั่นแหละครับแต่วิธีการประชุมของสภานั้นเนี่ยมันจะมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรหรือประชุมร่วมรัฐสภาเนี่ยพร้อมๆไปกับการประชุมคณะกรรมาธิการทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยจะมีสมาชิกเนี่ยไม่อยู่ในห้องประชุมนะครับคืออยู่ในห้องประชุมกรรมาธิการบ้างหรืออยู่บริเวณรอบๆนอกห้องประชุมบ้างซึ่งสามารถที่จะฟังเสียงแล้วก็ติดตามการประชุมสภาพร้อมๆกันไปได้อย่างตัวผมเองนั้นหลายครั้งครับในวันประชุมสภาเนี่ยก็จะไปนัดประชุมคณะกรรมการต่างๆที่สภาพร้อมๆกันไปด้วยนะครับเช่นการที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ไปประชุมเรื่องคนพิการไปประชุมเรื่องนโยบายข้าวไปประชุมเตรียมการเดินทางไปต่างประเทศอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าก็จะฟังการประชุมหรือให้มีคนคอยรายงานการประชุมสภาไปด้วยเมื่อถึงเวลาเนี่ยก็จะมีการลงมติก็จะเข้าไปร่วมลงมติด้วยแต่บางครั้งเนี่ยครับก็มีปัญหาว่าเข้ามากันไม่ทันบ้างหรือมีปัญหาว่าการตรวจนับองค์ประชุมดูจะมีความคลาดเคลื่อนบ้างนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองแต่ต้องยอมรับครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าเรายังไม่สามารถระดมให้สมาชิกมาทำงานได้เต็มที่ช่วงนี้ยากขึ้นนะครับเพราะว่าตั้งแต่ผมเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยฝ่ายค้านจะนับองค์ประชุมเกือบตลอดเวลาซึ่งจะไม่เหมือนกับสมัยก่อนๆนะครับสมัยที่ผมทำหน้าที่เป็นผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยเราจะเลือกนับองค์ประชุมเฉพาะกรณีที่มีกฎหมายสำคัญและมีความขัดแย้งกันสูงเราก็ถือว่าเป็นมาตรการในการที่จะทำให้รัฐบาลเนี่ยต้องมารับผิดชอบโดยการระดมองค์ประชุมเข้ามานะครับอย่างไรก็ตามครับผมเข้าใจความรู้สึกตรงนี้ดีนะครับแล้วก็ทางวิปและก็ทางรัฐบาลก็กำลังหารือว่าจะมีมาตรการที่จะเข้มงวดกวดขันกับสมาชิกที่ขาดการประชุมหรือไม่มาแสดงตนหรือไม่มาลงมติได้อย่างไรนะครับนอกจากนี้บังเอิญสัปดาห์นี้มีข่าวซึ่งอาจจะทำให้คนเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับว่าครม.เนี่ยได้อนุมัติให้มีการไปขึ้นเงินเดือนสวัสดิการต่างๆของสสสวไปเรียบร้อยแล้วที่จริงไม่ใช่นะครับขณะนี้เนี่ยได้อยู่ในช่วงที่มีการจัดทำพระราชกฤษฎีกาซึ่งเป็นผลมาจากการที่ก่อนหน้านี้เนี่ยข้าราชการได้มีการขึ้นเงินเดือนไปแล้วก็ข้าราชการการเมืองทั้งหลายเนี่ยก็ปรับขึ้นไปโดยอัตโนมัตินะครับก็จะเว้นเฉพาะสสสวซึ่งตกค้างอยู่ขณะเดียวกันก็มีการขอให้มาทบทวนในเรื่องของสวัสดิการเรื่องสุขภาพเรื่องการเดินทางซึ่งยังไม่ได้ข้อยุติทั้งหมดครับก็จะไปทำเป็นพระราชกฤษฎีกาแล้วก็จะดูจังหวะเวลาความเหมาะสมอีกครั้งหนึ่งว่าควรจะกระทำเมื่อไหร่นะครับคำถามสุดท้ายก็เป็นเรื่องรถไฟนะครับซึ่งก็ขอเรียนครับว่าจากมาตรการที่ได้ดำเนินการไปทั้งหมดนะครับแล้วก็การดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับทางสหภาพเองเนี่ยก็ขอเรียนครับว่าเราก็ได้เดินตามแนวทางที่ผมเคยพูดไว้นะครับก็คือว่าต้องมาบริการประชาชนตามปกติรัฐบาลเองเนี่ยรับฟังอยู่แล้วนะครับปัญหาเรื่องความปลอดภัยความไม่สะดวกแล้วก็กำลังที่จะมีเป้าหมายในการลงทุนครั้งใหญ่นะครับเบื้องต้นก็คือจุดที่ยังมีปัญหาในเรื่องมาตรฐานที่ความปลอดภัยที่ควรจะสูงกว่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องหัวรถจักรไม่ว่าจะเป็นเรื่องรางไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางอานัตสัญญาณก็จะเร่งลงทุนไปก่อนจุดที่2ก็คือว่า
จะต้องเร่งลงทุนเพื่อที่จะให้รถไฟเนี่ยสามารถวิ่งได้นะครับจากประมาณ 5-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาเป็นประมาณ 100 ถึง 120 นะครับซึ่งก็คือการปรับปรุงรางแล้วก็ทำในเรื่องของทางคู่เพื่อที่จะทำให้ไม่เสียเวลากับเรื่องของการสับหลีกนะครับแล้วจากนั้นก็จะไปดูในเรื่องของการลงทุนในเส้นทางใหม่ๆนะซึ่งได้วางเอาไว้แล้วนะฮะเช่นจากบัวใหญ่ไปมุกดาหารนครพนมแล้วก็จะมีส่วนนี้ไปเชื่อมโยงกับทางรถไฟในประเทศเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะมีเรื่องของรถไฟความเร็วสูงนะครับซึ่งจะดูในเรื่องของภาคตะวันออกซึ่งน่าจะเป็นเส้นทางแรกครับที่จะสามารถดำเนินการได้ก่อนครับสัปดาห์นี้ก็มี3คำถามเนี่ยครับที่ได้รับคะแนนสูงสุด